ที่นี่มีร้านอาหารทะเลแถวบางนามาแนะนำร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ชื่ออ่างศิลากุ้งทอดกระเทียมสดๆกรอบๆอันนี้แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวตามมาด้วยต้มยำทะเลปลากระพงตัวแบบเอกกินด้วยกันไหม